สวัสดีครับผมอาร์ลุนวิทย์นะครับวันนี้ผมมีกราฟิกแพ็กตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับซึ่งตัวนี้เหมาะสมสำหรับยูทูบเบอร์โดยเฉพาะนะครับผมซึ่งกราฟิกแพ็กตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะปรับเปลี่ยนลูกเล่นต่างๆได้นะครับมีลูกเล่นให้พร้อมหมดแล้วนะครับอินโทรมีทั้งlower third แล้วก็ end screen นะครับหรือว่าพวก transition ต่างๆที่แบบเหมาะสมกับยูทูบเบอร์โดยเฉพาะเลยนะฮะเราสามารถที่จะ adjust หรือว่าปรับเปลี่ยนนะครับทั้งโลโก้ทั้งสีทั้งพื้นหลังนะฮะตัวเทคตัวหนังสือฟอนต์นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ในนั้นเลยง่ายๆด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายๆแค่จับวางเองนะครับส่วนวิธีการใช้งานนะครับผมใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมเจ้าแพ็กยูทูบเบอร์ตัวนี้นะครับผมก็มีอะไรบ้างแล้วก็วิธีการเอาเข้ามาแล้วก็ใช้งานเนี่ยทำยังไงนะฮะให้เราเปิดเจ้าEssential Graphics นะครับถ้าใครไม่มีนะครับผมกดเลือกตรงบาร์ด้านบนนี้ได้เลยกราฟิกนะฮะหรือว่าถ้าใครไม่มีอีกนะฮะผมสามารถไปที่Windows นะครับแล้วเราก็เลือกไปที่ Essential Graphics นั่นเองนะครับEssential Graphics ตรงนี้นะครับตรงตุ่ม3ตุ่มนี้นะครับผมขีดเนี่ยฮะไปที่ Manage นะครับ Audition File นะครับผมเสร็จแล้วนะครับให้เรากด Add เข้าไปนะครับทีนี้เราก็ Browse ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเจ้าตัวแพ็กตัวนี้นั่นเองนะฮะทีนี้เราก็เลือกไปครับว่าเราจะใช้เวอร์ชันไหนนะครับ Select Folder เข้ามาฟึบนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ผม Add เข้ามาแล้วมันก็จะขึ้นลักษณะนี้นะเสร็จแล้วเราก็กดโอเคเข้าไปนะครับทีนี้มันจะดาวน์โหลดเข้ามาแต่ว่าเพื่อให้ความรวดเร็วหรือว่าจะโชว์ที่แพ็กที่เราต้องการเท่านั้นนะครับให้เรากดไปติ๊กที่ local นะครับผม local แล้วเราก็เลือกนะครับตรงนี้นะครับตอนแรกมันเป็น all อยู่นะให้เราเปลี่ยนเป็น mograph 2019ก็คือโฟลเดอร์ที่เราแอดเข้ามานั่นเองนะฮะกดเข้าไปมันก็จะแสดงลักษณะนี้นะครับมีอยู่เยอะพอสมควรนะครับผมก็ทีนี้เรามาดูทีละส่วนละกันนะครับเอาส่วนแรกก่อนละกันที่เป็นโลโก้นะครับซึ่งโลโก้ตัวนี้มันก็มีหลายๆแบบนะครับเราสามารถที่จะเอามาใช้งานได้เลยเดี๋ยวผมจะแซมเปิลให้ดูสัก1ตัวแล้วกันนะครับผมตัวนี้แล้วกันนะครับลากเข้ามานี่ครับวิธีใช้ก็คือลากเข้ามาในนี้เลยนะครับโปรแกรมมันก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับผมลืมบอกไปเวอร์ชันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับมันเป็น 4K นะครับคือถ้าใครตั้งซีเควนซ์ที่เป็น 1080 มานะครับผมมันก็จะแบบล้นเฟรมหน่อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมให้เรากดคลิกขวานะครับผมที่คลิปเนี่ยนะครับที่เราลากเข้ามานะครับกดคลิกขวาแล้วเราก็เลือก Set to Frame Size นะครับผมกดคลิกเข้าไปมันก็จะสเกลมาให้ฟิตพอดีเสร็จแล้วเราอยากจะแก้ไขเปลี่ยนชื่ออะไรก็ตามนะครับให้เรากดคลิกไปที่อันนั้นนะครับหรือว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนนะครับไป Essential นะครับผมแล้วเลือกไปที่ Edit นะฮะมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับผมทีนี้เราสามารถที่จะ adjust ต่างๆได้อย่างตัวอย่างเช่นตอนนี้มันเป็น YouTube อยู่อย่างโลโก้เนี่ยเป็นโลโก้ YouTube อยู่นะครับเราสามารถที่จะกดเปลี่ยนแล้วเป็น Facebook ก็ได้นะมันก็เปลี่ยนเป็น Facebook เป็น Twitter เป็น Instagram นะครับนี่เสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน position มันได้นะครับนี่ position อย่างนี้ scale logo สามารถที่จะปรับได้นี่ให้มันใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะครับผมถ้าใครอยากจะปรับนะครับแล้วก็ด้านล่างนี้นะครับผมตรง text holder ก็คือช่วงบนตรงนี้ชื่อนะครับผมอย่างที่นี่ผมจะเปลี่ยนชื่อแล้วกันเป็นชื่อผมนะครับอาร์ตอรุณวิทย์เรียบร้อยฟึบเปลี่ยนนี้แล้วเราก็เปลี่ยนฟอนต์นะครับปรับฟอนต์ต่างๆสามารถที่จะปรับได้ให้มันเป็นตัวหนาหรือตัวเอียงอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับแท็กกิ้งนะก็คือการขยายตัวหนังสืออย่างนี้นะครับแล้วก็สเกลตัวเทคนะฮะปรับได้นะครับมาเทคโฮเดอร์ที่2นะครับก็คือด้านล่างนั่นเองเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับผมในส่วนของแบ็กกราวด์เนี่ยนะผมถ้าใครไม่ชอบใจแบ็กกราวด์ที่เป็นสีแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะปิดแบ็กกราวด์มันได้นะครับผมก็คือกดติ๊กเนี่ยปิดแบ็กกราวด์ไปนะแล้วเราก็ไปหาคลิปอะไรก็ได้มาวางไว้ด้านบนนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะได้แบ็กกราวด์นะครับเราก็กดเปิดแบ็กกราวด์เข้าไปแล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีแบ็กกราวด์ได้ด้วยนะครับก็คือไปดูด้านล่างครับผมGuardian 1กับGuardian 2นั่นเองคือเขาทำเป็นไล่เฉดมาเนอะปึ๊บนี่เห็นไหมครับไล่เฉดมาอย่างนี้สวยงามเลยถ้าเราอยากได้เปลี่ยนสีอะไรเราก็เปลี่ยนตามสีเฉดที่เราต้องการได้เลยทีนี้เราไปลองดูส่วนอื่นกันนะครับอย่างเช่นlower third นะครับผมเดี๋ยวลองหยิบมาสัก1ชิ้นแล้วกันถ้าใครเปิดเข้ามาแล้วมันเด้งนะฮะฟอนต์นะครับผมคือมันแจ้งเตือนว่าฟอนต์นี้มันไม่มีในเครื่องเราก็ไม่เป็นไรครับผมแล้วกดโอเคไปเพราะยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนฟอนต์ในแบบที่เราต้องการจะใช้อยู่แล้วเนอะเราจะเปลี่ยนโลโก้เป็น Facebook ก็ได้นะครับนี่โลโก้ Facebook นะครับหรือว่า Instagram IG ของเราเองนะครับผมก็เปลี่ยนได้duration นี้ก็คือความยาวของมันเราสามารถที่จะเลื่อนได้นะครับผมโอเคหลังจากที่ผมเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยนะครับจะเห็นว่ามันเกินขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะ adjust y นี่ปรับได้นะครับผมแล้วก็ขอบเนี่ยปรับให้มันยาวขึ้นมาได้นะฮะ position
ส่วนอื่นๆนะครับผมก็มีเยอะแยะเลยนะครับ transition นะครับเดี๋ยวผมลอง transition สัก1ตัวเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น EP 1อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เปลี่ยนได้นะครับมี use logo ก็คือใช้โลโก้ที่ต้องการได้ด้วยนะครับแล้วก็ flip นะครับผมมีอะไรอีกมีนี่อันนี้น่าสำคัญสุดนะครับผมก็คือ end screen นั่นเอง end screen สมมุติคลิปเราเนี่ยจบไปละนะฮะแล้วเราอยากจะใส่ end screen ให้กับ YouTube ข้างหลังนะครับเอาไปตั้งค่าทีหลังในบน YouTube นะก็สามารถที่จะใส่ได้เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูแซมเปิลอันนึงแล้วกันนี่ผมใส่ไว้อย่างนี้ฟึบทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมให้เราคลิกเข้าไปเลยแล้วเราก็ไปที่ Edit กดเลือกเอาเลยนะครับผมว่าอยากจะให้มันเป็นยังไงนะครับ Background Opacity บางแค่ไหนหรือยังไงนะครับสามารถสเกลให้มันใหญ่ได้ด้วยนะฮะความกว้างของแท็กชื่อเรานะครับเราสามารถที่จะปรับได้นะครับผมไปดูที่ What's Next นะครับผมตรงนี้ก็คือเนี่ยเราจะใส่เป็นอะไรแล้วแต่เรานะแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ Text นะครับผมปรับได้หมดเลยวันนี้มันเจ๋งมากเลยนะจริงๆแล้วอันนี้น่าใช้งานมากๆนะครับสำหรับยูทูบเบอร์ที่แบบอยากจะทำ end screen แล้วไม่อยากดีไซน์เองเนาะแล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งได้แบบอิสระเลยตรงนี้แล้วก็ใส่ไปชื่อคลิปอะไรเป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับชื่อคลิปนี่อะไรอีกอะมีนี่ subscribe to นะครับผมก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อผมสินะเป็นไงล่ะเฮ้ยนี่มันเจ๋งมากเลยผมว่ามันน่าไปใช้งานดูดิมันปรับได้เยอะมากเลยครับทั้งโซเชียลนะครับ Twitter เนี่ยเราก็เปลี่ยนชื่อเอาเลยโอ้โหสีนี่มีลูกเล่นให้เยอะมากนี่ครับผมใช้งานจริงเนี่ยใช้งานได้ดีมากเลยนะเพราะเหมาะสมกับคนที่แบบว่าเป็นยูทูบเบอร์จริงๆแล้วก็อยากจะทำคลิปสวยๆหลากหลายแบบนะครับผมมาในส่วนของ After Effects กันบ้างเนอะก็ถ้าใครจะใช้ After Effects นะครับผมมันจะมีไฟล์โฟลเดอร์ After Effects Project File อยู่นะครับในนี้เราก็กดคลิกเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาเลยนะครับผมก็จะเห็นว่ามันบอกว่า CC 2018นะครับใหม่กว่า2018ใช้งานได้หมดพอเปิดโปรเจกต์มาเรียบร้อยนะครับผมก็จะเห็นว่าหน้าตามันโหยุ่งเหยิงมากๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเรามาดูกันทีละส่วนนะว่ามันสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับในนี้นะครับผมก็จะเปิดโลโก้ตัว01เอาไว้ก็คือในนี้นั่นเองนะถ้าเราอยากจะทำงานใช้ตัวไหนนะครับให้เราเปิดคอมตัวนั้นแล้วค่อยใช้งานนะครับผมอย่างนี้ตัวอย่างนะครับผมอยากนำเสนอเพราะว่ามันเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งคือมันสามารถเลือกโทรศัพท์ได้นะในโมเดลเนี้ยมันเป็นโทรศัพท์ที่เป็น Android อยู่นะนี่เป็น Android อยู่นะทีเนี้ยพอเราเปิดเจ้าตัวคอนโทรลทั้งเนี้ยแล้วเราเลือกโฟนโมเดลเนี่ยแล้วมันมี Android กับ iPhone ให้เราเลือกด้วยพอเรากดเปลี่ยนเป็น iPhone ปุ๊บมันเป็นมือถือ iPhone เลยเจ๋งดีนี่ผมชอบลูกเล่นมันแปลกดีแล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งในเรื่องของหลากหลายอย่างนะครับมาดูตรงนี้ก็ได้นะครับผมFacebook อะไรพวกนี้เราสามารถปรับแต่งได้เหมือนPremiere Proเมื่อกี้นี้เลยนะโลโก้อะไรเนี่ยทุกอย่างได้หมดเลยก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากนะครับ Text Box นี่แล้วก็ไปที่ตรงนี้เลยนะครับไปที่ Text เลยแล้วเราก็ทำการพิมพ์ตัวหนังสือมันได้เลยนะซึ่งตรงนี้มันในคอนโทรลมันก็จะมีให้เราเลือกเป็นฟิลสีที่เราต้องการเราอยากจะเปลี่ยนนะครับเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราปรับแต่งกันสนุกเลยนะครับสามารถใช้งานได้เยอะเลยแล้วก็เปลี่ยนโลโก้ได้ด้วยนะครับผมก็ไปหาโลโก้มาใส่แทนนะครับนี่โซเชียลนะครับแล้วไปหาโลโก้อะไรของเราเนี่ยมาใส่แทนก็ได้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับยูทูบเบอร์แพ็คตัวนี้นะครับผมมองว่าคุ้มค่ามากนะครับที่เราจะซื้อเก็บไว้ใช้นะครับมันช่วยประหยัดเวลาจริงๆใครสนใจครับกดคลิกซื้อด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าเงินไม่ได้เข้าผมเลยท่านซื้อเงินท่านมันไม่ได้เข้ามาที่ผมเลยผมแค่ไปเจอแล้วก็รู้สึกใช้งานแล้วเฮ้ยมันน่าเหมาะสมที่จะเอามานำเสนอให้ทุกท่านหรือพี่ๆน้องๆนะครับที่แบบว่าอยากหากราฟิกแพ็คดีๆสักตัวหนึ่งเอามาใช้งานในงานหรือว่าในคลิปของเราเองนะครับผมสำหรับเว็บนี้นะครับผมก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือการกด Subscribe นะครับผมเป็นรายเดือนนะครับผมก็ราคาไม่ถึง500เองมั้งครับผมสามารถที่จะใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์เนอะเพราะว่าในนี้มันมีทั้งเพลงนะครับผม Sound Effect นะครับกราฟิกนะครับเทมเพลตต่างๆนะครับใครที่แบบว่าทำงาน overall นะครับผมมองว่าตัวนี้เหมาะสมมากที่จะกด Subscribe เข้าไปแล้วก็เอามาใช้งานไม่ต้องห่วงเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคลิปหน้าผมมีอะไรที่แบบน่าสนใจรีวิวอีกเดี๋ยวจะมานำเสนอให้ฟังแล้วก็ให้ดูอีกนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับทำงานก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ